พูดมากเสียมากพูดน้อยเสียน้อยไม่พูดไม่เสียนิ่งเสียโพธิสัตว์หลวงปู่ทวดท่านมองว่าการที่คนพูดมากมีแต่เสียประโยชน์อย่างที่เห็นง่ายๆคือเสียเวลาเพราะการพูดมากๆบางทีก็เป็นอันตรายแก่ผู้พูดได้ยิ่งการพูดแบบใส่ร้ายยิ่งเสียหายกันมากส่วนการนิ่งคือแนวทางของผู้ปฏิบัติอยู่แล้วดังนั้นผู้ที่นิ่งจึงเป็นผู้ทำงานได้ประโยชน์มากกว่าคนที่พูดเลื่อยเปื่อยหลวงปู่ทวดจากหนังสือธรรมะจากพระดี